แฟนฟิกปอดจ้านเรื่องไทม์เลสรักข้ามเวลาเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาโปรดใช้วิจารณญาณไทม์เลสรักข้ามเวลาตอนที่2ความเชื่อเรื่องหิมะแรกเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นมาพอดีร่างบางจึงหยุดยืนอยู่ตรงหน้าประตูระเบียงพลางส่งมือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูทตัวนอกหยิบมือถือขึ้นมามองว่าใครกันที่โทรมาหาเมื่อเห็นเบอร์ที่หน้าจอก็ฉีกยิ้มทันทีก่อนจะกดรับสายว่าไงมีอะไรแกจะกลับไทยวันนี้แล้วนี่ใช่ไหมใช่ตอนนี้ฉันก็กำลังจะออกไปขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยทำไมแกไม่บอกฉันเลยล่ะรู้ไหมว่าแกไปสิงคโปร์นานมากฉันคิดถึงแกนะไอ้พีซแล้วที่นั่นหิมะตกแล้วเหรอแกถึงจะกลับอ่ะยังอ่ะก็เห็นมีข่าวบอกว่าหิมะน่าจะมาในอาทิตย์นี้แต่คงไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าฉันต้องกลับแล้วจะกลับเลยเหรอเห็นแกเพ้อฝันว่าอยากเจอใครสักคนตอนที่หิมะแรกตกแต่นี่หิมะยังไม่ทันตกแกก็จะกลับแล้วเหรอไม่เสียดายหรือไงที่จริงมันก็น่าเสียดายอยู่หรอกแต่ฉันขี้เกียจรอแล้วอ่ะอีกอย่างนะฉันก็ไม่รู้ว่าตอนที่หิมะแรกตกใครที่จะเป็นคนมายืนอยู่ตรงหน้าฉันด้วยอ่ะ ก็แกชอบอ่านนิยายรักโรแมนติกไงก็เลยเพ้อฝันอยู่ได้ฉันเปล่าเพ้อฝันสักหน่อยมันเป็นความเชื่อจริงๆนะว่าถ้าเราได้อยู่กับคนรักในวันที่หิมะแรกตกความรักของเราจะยืนยาวชั่วนิรันดร์น่ะแกไม่ได้เพ้อไม่ได้ฝันแต่แกไม่มีคนรักจ้าเพื่อนอย่าย้ำถึงความโสดของฉันได้ปะไม่ย้ำก็ได้แล้วนี่แกจะมาถึงประมาณกี่โมงเดี๋ยวฉันไปรับที่สนามบินเอาไว้เดี๋ยวจะส่งข้อความไปบอกก็แล้วกันได้แล้วนี่แกจะกลับบ้านเลยไหมหรือว่าจะไปที่เพนท์เฮาส์ดีกว่าฉันยังไม่อยากไปเจอหน้าพ่อกับแม่โอเคงั้นวันนี้ฉันจะทำตัวให้ว่างเพื่อรอแกกลับมาแล้วทักมานะได้งั้นแค่นี้นะโอเคเพื่อนร่างบางยกยิ้มที่มุมปากขึ้นมาพร้อมกดวางสายแล้วเก็บมือถือใส่กระเป๋าเสื้อตามเดิมแต่ทว่าจู่ๆก็มีลมแรงพัดเข้ามาปะทะใบหน้าเขามองออกไปไกลที่นี่คือป่าสนที่อยู่ทางด้านหลังของบ้านหลังนี้เป็นบ้านส่วนตัวของตระกูลเขาเวลามาทำงานที่สิงคโปร์ก็จะมาพักที่นี่ตลอดเขาก้าวเท้าเดินออกมาที่นอกระเบียงพร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบนเพื่อดูว่าเมฆบนท้องฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่าเพราะเห็นว่ามีลมพัดมาแรงก็เลยกลัวว่าฝนจะตกในระหว่างที่เขาต้องเดินทางแต่สิ่งที่เห็นคือท้องฟ้าปลอดโปร่งดีแต่ว่าก็ยังมีลมเย็นๆพัดเข้ามาไม่หยุดและไม่กี่นาทีจากนั้นต่อมาลมเย็นที่ว่าก็พัดพาชายร่างหนามาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขาดวงตาสวยเบิกกว้างขึ้นมาด้วยความตกใจพร้อมกับชายตรงหน้าที่หายใจแรงด้วยความตื่นเต้นเหมือนว่าที่เขามากับลมนั้นมันเร็วมากร่างสูงโปร่งผมสีขาวที่สวมเสื้อแขนยาวคอกลมสีดำมองคนตรงหน้ากลับอันที่จริงเขาควรมาที่นี่แบบไม่ให้ใครเห็นแต่ก็ผิดแผนพีทที่ตกใจเพราะไม่รู้ว่าชายตรงหน้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกำลังก้าวถอยหลังเพื่อหนีคนตรงหน้าช้าๆด้วยเท้าที่ไขว้กันไปมาอย่างสเปะสปะสายตาคมมองเห็นว่าร่างบางกำลังจะชนกับรั้วระเบียงแล้วเขาจึงเอียงศีรษะเล็กน้อยพลางใช้สมองคิดว่าถ้าหากชนขึ้นมาคนตรงหน้าจะต้องหงายหลังตกระเบียงลงไปแน่และมันก็ใช่อย่างที่เขาคิดเมื่อขาของร่างบางชนเข้าที่รั้วระเบียงพร้อมกับเอ็นตัวเตรียมหงายหลังลงไปศีรษะของร่างสูงที่เอียงอยู่จึงรีบยกขึ้นมามองตรงและเขาก็รีบพุ่งตัวเข้าไปเพื่อประคองอีกฝ่ายเอาไว้พลางดึงกลับขึ้นมาพร้อมหมุนตัวให้ร่างบางเข้ามาด้านในของระเบียงสองมือบางวางทาบลงบนหน้าอกของร่างสูงพร้อมกับเงยหน้าขึ้นไปมองใบหน้าหล่อคมนั้นแขนแกร่งกอดเอวร่างบางไว้ข้างหนึ่งอีกข้างก็ประคองที่หลังท้ายทอยของร่างบางเอาไว้พลางมองจ้องใบหน้าหวานกลับและใบหน้าของเขาทั้งสองก็อยู่ในระดับเดียวกันพอดีจู่ๆหิมะก็โปรยลงมา
ร่างบางที่อึ้งในความหล่อจึงได้สติ และมองไปรอบๆที่มีหิมะตกลงมาข้างตัวหิมะแรกกับนายเนี่ยนะเขาหันมาพูดบอกคนตรงหน้าสมองของ GPT-85 กำลังประมวลภาษาเพราะว่าภาษาที่ใช้ในการพูดเป็นภาษาไทยเขาจึงต้องสแกนภาษานั้นมาใช้ก่อนจะเอ่ยพูดหิมะแรกคืออะไรเขาถามคนในอ้อมกอดพลางมองก้อนสีขาวๆที่ตกลงมาบนหัวของร่างบางคุณไม่รู้จักหิมะงั้นเหรอนี่ไงล่ะหิมะมือบางยื่นออกไปรองหิมะให้ตกใส่มือแล้วยื่นมาให้คนตรงหน้าดูเขาเห็นว่าร่างหนาวกำลังขมวดคิ้วเข้าหากันเหมือนงุนงงอะไรบางอย่างโตมายังไงถึงไม่รู้จักหิมะใครๆเขาก็รู้จักหิมะกันทั้งนั้นแหละแต่เดี๋ยวนะนี่เขาเป็นใครกันเนี่ยร่างบางคิดในใจแต่เมื่อนึกได้ว่าไม่รู้จักคนตรงหน้าก็รีบผลักอกแกร่งออกจากตัวทันทีนายเป็นใครแล้วเมื่อกี้ที่นายมาโผล่อยู่ตรงหน้าฉันแบบว่าพลึบขึ้นมามันคืออะไรเขาถามด้วยความตกใจมือไม้ก็โบกไปมาด้วยความลนลานทำท่าทางอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อผมชื่อคาร์เตอร์นี่คือชื่อที่เขาเพิ่งนึกได้จากสมองของเขาที่มีข้อมูลอะไรมากมายอยู่ในนั้นและรู้ว่าเมื่อเจอกันแบบนี้ต้องแนะนำตัวโอเคครับคุณคาร์เตอร์แล้วคุณขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไงนี่มันระเบียงชั้น2นะขอโทษครับผมไม่รู้ว่าจะถูกส่งให้มาลงตรงนี้พูดอะไรของเขาวะร่างบางคิดในใจก่อนจะถามอีกครั้งคุณคาร์เตอร์ผมจะถามคุณอีกทีว่าคุณเป็นใครคุณบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของผมแบบนี้คุณอาจจะโดนผมจับส่งตำรวจก็ได้นะเมื่อได้ยินแบบนั้นสมองของ GPT-85 ก็เริ่มประมวลผลหาคำว่าตำรวจว่ามันคืออะไรโชคดีไปที่เขาศึกษามาเยอะทำให้รับมือกับสถานการณ์นี้ได้และเมื่อได้คำตอบเขาจึงบอกออกไปขอโทษด้วยครับผมแค่ลงผิดพื้นที่จริงๆผมจะไปเดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องแจ้งตำรวจนะครับอะไรนะได้ไงวะยังไม่ทันจบร่างสูงก็หันตัวพร้อมกระโดดลงไปที่ชั้นล่างนั่นทำให้ร่างบางยืนตะลึงตาค้างแต่เพียงครู่เขาก็รีบวิ่งไปก้มมองดูว่าคนที่กระโดดลงไปเป็นอะไรหรือไม่แต่เขากลับไม่พบเจอใครเลยมันมีแต่ความว่างเปล่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะเขารีบวิ่งลงมาที่ชั้นล่างเพื่อมามองหาคนเมื่อกี้แต่ก็ไม่เจอเลยหายไปไหนของเขาแล้วเนี่ยทำไมไวขนาดนั้นต้องเป็นพวกหัวขโมยแน่ๆเลยว่าแต่เขามาหยุดอยู่ตรงหน้าเราพร้อมกับสายลมที่พัดมาได้ยังไงกันพีทสงสัยมากมันไม่ควรเป็นแบบนั้น